สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องปีใหม่ทำจิตใจให้มีพรเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับขออำนวยพรฤสวัสดิ์ที่พัฒนมงคลความสดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมเพื่อนร่วมพระพุทธศาสนาและท่านสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในศีลในธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ธรรมิกถาคือถ้อยคำอันประกอบไปด้วยธรรมอันเป็นคำสั่งสอนในทางพระศาสนาในวันนี้ได้มีโอกาสมาพูดกันฟังกันในภาคต้นแห่งปีคือคาบแรกของปีใหม่วันนี้ก็คงจะต้องพูดต่อในเรื่องพระธรรมคำจุลโลกหรือธรรมคุ้มครองโลกซึ่งเราก็ได้พูดกันมาเมื่อปีที่แล้วได้7-8 ตอนแล้วสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องพูดเป็นตอนที่9ตอนที่10กันต่อไปตามเวลาของเราจะพึงมีเท่าที่นึกขึ้นมาได้ บรรยากาศของโลกของบ้านของเมืองเราปัจจุบันนี้ในขณะนี้เป็นบรรยากาศของปีใหม่ไม่ว่าถิ่นใดทุกหย่อมย่านถิ่นรุ่งเรืองเมืองกันดารบ้านลึกลับบ้านเล็กเมืองน้อยบ้านใหญ่เมืองโตมีแต่เสียงกึกก้องไปด้วยเสียงสนุกสนานสวนเสเฮฮาเสียงให้ศีลให้พรเสียงความปรารถนาดีฝากซึ่งมีต่อกันและกันก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการพวกเราเป็นมนุษย์ผู้มีจิตใจสูงวิวัฒนาการทางจิตทางปัญญาได้มากจะว่าไปแล้วพวกสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเขาไม่รู้จักปีใหม่ปีเก่าพวกเราได้เปรียบเขาแต่กำไรหรือว่าพวกเราเสียเปรียบแล้วก็ขาดทุนลองคิดดูพวกสัตว์ทั้งหลายอย่างในวัดนี่แหละที่ท่านเห็นนกยูงไก่ฟ้าพญาโรไก่ป่ากาเวานกเขานกต่างๆเหล่านี้เขารู้จักแต่ว่าจวนจะพบค่ำจะขึ้นหลับนอนขึ้นคอนขึ้นยอดไม้เขาจะส่งเสียงร้องโวกเวกพวกนกยูงบอกกันว่าค่ำแล้วเฮ้ยคล้ายๆจะพูดอย่างนี้หลับนอนกันได้แล้วไม่ต้องวอรี่เป็นห่วงอะไรเสียงกาเหว่าเสียงนกยูงเนี่ยร้องพร้อมๆกันทักท้วงเมื่อยามปัจฉิมยามแห่งราตรีจวนใกล้รุ่งก่อนฟ้าสางวันใหม่พระสงฆ์องค์เจ้าตีกระฆังกังวานขึ้นในป่าดงพงไพรเมื่อเวลาตี 2เสียงนกยูงก็ร้องสนั่นขึ้นบนยอดไม้ไพรพฤกษ์ตลอดทั้งเสียงกาเหว่าก็ทักท้วงกันมาพร้อมกันต่อมาไก่ทั้งหลายมันก็พากันขันเป็นทอดมาจากยอดไม้บอกกันว่าวันใหม่จะมาถึงแล้วพ่อโฮ้ยเตรียมตัวออกหาอาหารกันถ้าวันไหนฝนตกฟ้าร้องมากๆมันก็ไม่ลงจากคอนจากกิ่งไม้มันก็อดเอาไม่รู้ว่าใครได้กำไรแล้วก็ขาดทุนมนุษย์นั้นกินไม่เลือกกินตั้งแต่ตอนเช้ากลางคืนทั้งคืนก็กินไปดูตามร้านอาหารบางทีกินตั้งแต่เช้านั่งโต๊ะเดียวนู่น5 ทุ่ม6 ทุ่มยังไม่เลิกซึ่งสัตว์ทั้งหลายเขาทำไม่ได้เขาขาดทุนหรือว่าเราขาดทุนเราเสียเปรียบหรือว่าสัตว์ทั้งหลายเสียเปรียบดูทุกวันนี้มนุษย์เราจะเสียเปรียบมากกว่า365 วันสมมติกันเป็นปีใหม่สวัสดีปีใหม่แล้วขึ้นมา
เสียงดีดเสียงดิ้นเสียงขับเสียงรำเสียงฟังไม่ได้สับสนุกสนานเพลิดเพลินเสียงร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาของวันที่31 ธันวาไม่รู้จะไปหาความสงบตรงไหนมีแต่เสียงขับเสียงรำเสียงกลองเสียงดนตรีเสียงร้องเพลงเสียงสารพัดเสียงรำวงการกุศลอะไรการกุศลไม่ขึ้นอาตมาคิดว่าไม่ต้องนอนมันหลอกอยู่ในห้องออกไปนั่งกลางแจ้งกลางกดกลางมุ้งนั่งสมาธิฟังเสียงโลกด้วยสิ จะกึกก้องกังวานด้วยเสียงพรหรือว่ากึกก้องกังวานด้วยเสียงแห่งความรุ่มหลงฟังไปคิดว่าจะไปได้สักกี่ยกจะไปได้สักกี่น้ำกิเลสตัณหามันจะมีโมตีมันจะเก่งสักขนาดไหนอากาศก็แสนจะหนาวเหน็บปรากฏว่าพอถึงเที่ยงคืนไปหน่อยเสียงก็อ่อยลงแล้วก็ขาดกระท่อนกระแท่นแล้วก็หายไปแน่ ไปไม่ได้สักกี่ยกคงจะหมดเรี่ยวหมดแรงคงจะหนาวคงจะเมาคงจะหมดเงินหมดทองที่เอามารำวงการกุศลฟังเสียงแล้วเสียงผู้หญิงไม่รู้ว่าลูกใครเมียใครผัวใครคงจะมั่วกันไปหมดสัมเพทังโลโกคามิสติยถาเชรกากุกุราสุกราเหมือนพระพุทธเจ้าของเราท่านว่านามะทะกามมังเขาจะเมากามแล้วก็จะเสพสมกันมั่วเหมือนสัตว์เดรัจฉานแพะแกะสุกรเดี๋ยวนี้ยังไม่เมาพอก็เอาแต่เพียงแค่รำวงการกุศลกันฟังไปก็คิดสงสารไปด้วยว่ามันก็เป็นธรรมดาโลกิยปุถุชนผู้มีสุตะน้อยผู้มีประสบการณ์ทางธรรมมากเรียกว่าอสุตวาปุถุชโนปุถุชนคนนะผู้ไม่ได้สดับไม่ได้ยินได้ฟังผู้มีประสบการณ์ทางธรรมน้อยครับแค่รู้จักแต่เพียงกามสุขเท่านั้นอย่างเดียวเมื่อเวลาได้ดีมีความทุกข์ก็เสวยสุขเวทนานั้นอย่างลุ่มหลงผูกมัดตัวหมกมุ่นสยบอยู่กับสิ่งนั้นเพลิดเพลินเจริญใจจนลืมทุกข์ลืมยากลืมเป็นลืมตายสุดเวียงแต่เวลาประสบทุกข์สุขเวทนาอันเกิดจากรูปจากเสียงจากกลิ่นจากรสจากกามารมณ์นั้นได้เปลี่ยนไปลูกตายเสียผัวเมียตายจากพลัดพรากจากของรักของชอบใจทีนี้เอาเราไม่รู้จักปีใหม่ปีเก่าล่ะทีนี้ก็ทุกข์กันนะทีนี้เวลาประสบทุกขเวทนาก็ยิ่งทุกข์เท่าทวีคูณผิดหวังชอกช้ำระกรรมขมขื่นโศกเศร้าเงาง้อยทุรนทุรายอะไรอาวรณ์เพิ่มความทุกข์ยิ่งขึ้นเพราะว่าโลกิยปุถุชนนั้นไม่รู้ทางออกจากทุกข์ไม่มีนิสสรณปัญญาที่จะสลัดจิตใจตนเองออกจากทุกข์สลัดทุกข์ออกจากจิตใจนอกเหนือไปจากกามสุขเท่านั้นจึงแฮปปี้นิวเยียร์ทูยูม่วนซื่นโฮเซลม่วนหลายเหมือนกับจะสนุกแข่งกับเทวดาเมาเรียกว่าเมากามมันก็เป็นธรรมดาที่สุดตั้งแต่มนุษย์ถึงเทวดากะกุทะเทพเทวดาชื่อว่ากะกุทะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าของเราที่อัญชนะวันสวนป่าของชาวเมืองสาเกตที่ให้กระแตพระองค์ทรงนั่งอาตมานั่งฟังเสียงร้องเพลงเสียงรำวงการกุศลเสียงว่าวภาษาลาวทางฝ้ากองว่าเสียงปวงบ้าของคนทั้งหลาย เขาเอาไปอย่าโกรธกันนะเนี่ยนึกถึงพระพุทธเจ้าเหมือนกันอาตมานี่มีอะไรเกิดขึ้นมักจะระลึกนึกถึงพุทธเจ้าว่าอย่างนี้พระพุทธเจ้าเคยพบกับเราไหมพูดง่ายๆว่าปรึกษาท่านประสบพบผ่านผัสสะเวทนาใดก็ตามปรึกษาพระพุทธเจ้ามีบ้างไหมว่าพระพุทธเจ้าไปนั่งฟังเขาร้องเพลงเขามัวเมาลุ่มหลงในเวลาราตรีกลางคืนอันหนาวเหน็บนี่ก็นึกได้ประเทศอินเดียมันยิ่งหนาวก็นึกถึงกะกุทะเทพเทวดาชื่อว่ากะกุทะ
มีเรื่องเล่าไว้ในกกุฏสูตรสังยุตตนิกายสขาทวัคเทวสังยุตเล่มที่15พระไตรปิฎกข้อที่266อย่าไปซื้อเลขซื้อหวยนะเล่าให้ฟังพระพุทธเจ้าของเราท่านก็นั่งสบายในราตรีการอันหนาวเหน็บเหมือนวันปีใหม่บ้านเรานี่แหละที่ป่าอัญชนะวันของเมืองสาเกตเป็นสวนป่าที่เขาอนุรักษ์เอาไว้เพื่อให้เหยื่อแก่กระแตทั้งหลายเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์พวกกระแตที่เทวดาเนี่ยเขาผ่านมากกุฏเทพก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้าสว่างสวัยด้วยเทวานุภาพเห็นท่านนั่งอยู่ก็สงสัยว่าสมณะนี่นั่งอยู่ได้อย่างไรราตรีการอันหนาวเหน็บลมหนาวก็กระพือพัดพอค่อนรุ่งต่อไปนี่ก็จะเป็นสมัยที่ตกลงแห่งหิมะท่านนั่งอยู่อย่างไรเป็นทุกข์อะไรนั่งเจ้าจุกไม่พูดไม่จาไม่กระดุกกระดิกพลิกแปลงเป็นไหนนี่ทุกข์ทนหม่นหมองอะไรดูแล้วหน้าตาก็แจ่มใสเบิกบานเหมือนจะยิ้มอยู่ภายในลึกๆน่าจะมีความสุขมากกว่าทุกข์ถ้าจะสุขแล้วจะสุขได้อย่างไรไม่เห็นจะมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสอะไรมาให้ท่านได้เสพเสวยทางอายตนะผัสสะอินทรีย์ทั้งหลายจะว่าทุกข์ก็เหมือนมีสุขจะว่ามีสุขก็ไม่น่าจะสุขเหมือนมีทุกข์แต่ก็ไม่น่าจะทุกข์ มันไกลกันมากเลยเทวดากับพระไม่รู้เรื่องกันแล้วก็เข้าไปถามท่านสมณะท่านมีความโศกเศร้าเหงาหงอยอะไรหรือพระพุทธเจ้าของเราท่านก็เลยตอบว่าเราจะไปโศกเศร้าเหงาหงอยอะไรเราไม่มีอะไรจะสูญเสียไปให้เสียดายอะไรอาวรณ์ถ้าอย่างนั้นท่านมีความสุขสดชื่นเพลิดเพลินเลยท่านก็ตอบว่าเราไม่ได้อะไรเราจะต้องไปเพลิดเพลินเจริญใจสุขสดชื่นอะไรถ้าอย่างนั้นท่านมีทุกข์หรือเราจะต้องไปมีทุกข์อะไรถ้าอย่างนั้นท่านเพลิดเพลินหรือก็ไม่เห็นมีอะไรน่าเพลิดเพลินเราไม่ได้เพลิดเพลินเราไม่ได้มีทุกข์ยิ่งถามยิ่งไปกันใหญ่เทวดาก็ยิ่งงงท่านก็เลยพูดให้เทวดาฟังว่านันทิโตทุกิโตโหมิทุกเขเยวะโหตินันทิโตผู้มีทุกข์นั่นแหละจึงเพลิดเพลินนะผู้เพลิดเพลินนั่นแหละจึงมีทุกข์มาพูดถึงตรงนี้อาตมาก็นึกถึงเขาเพลิดเพลินทั้งคืนกันเลยสวัสดีปีใหม่แล้วโฆษณากันเปล่าเสียงร้องเสียงลำเสียงขับเสียงดิ้นพวกนี้มีทุกข์เห็นเพลิดเพลินเป็นธรรมดาพวกนี้เพลิดเพลินเพราะเขามีความทุกข์ดังที่พระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวนั่นเองว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับผู้ไม่ได้เรียนรู้มีสุตตะน้อยมีประสบการณ์ทางธรรมน้อยคับแคบจึงรู้จักแต่เพียงกามสุขเท่านั้นอย่างเดียวกามสุขคือสุขจากการได้เห็นสุขจากการได้ยินสุขจากการได้ฟังสุขจากการได้ดมได้ดื่มได้กินได้ลิ้มได้สัมผัสภาษาชาวบ้านว่าสุขจับสุขจูบสุขรูปสุขโลมสุขเชยสุขชมสุขชั่วค่ำเช้าสุขสนุกสนานเพราะความได้ยินได้ฟังนั่นแหละมันก็มีเพียงคำนั้นแต่สิ่งเหล่านั้นเขาได้รับแล้วเขาก็เสวยความสุขเวทนานั้นอย่างลุ่มหลงผูกพันหมกมุ่นสยบแต่สิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปเพราะมันตั้งอยู่บนความไม่เที่ยงเพราะประสบทุกขเวทนายิ่งทุกเท่าทวีคูณเสียดายอะไรอาวรณ์ผิดหวังชอกช้ำระกำขมขื่นมองมางโศกเศร้าเหงาห้อยทุรนทุรายเพิ่มความทุกข์ยิ่งโลกิยปุถุชนนั้นไม่รู้ทางออกจากทุกข์หรอกมีแต่ทางที่จะวิ่งเข้าไปหาทุกข์แต่เขาจะว่าเป็นสุขก็เลยเมื่อเจอความทุกข์เปลี่ยนแปลงไปจากสุขเวทนาก็หาสุขเวทนาอื่นอันเกิดจากกามก็เลยเกิดมาในลักษณะอย่างก็ไม่แปลกประหลาดเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกที่นี้ทำอย่างไรพี่น้องทั้งหลายถ้าผู้ใดพอมีสติมีสัมปชัญญะพอจะฟังเสียงของพระได้โสตพังมันเยยุงพอที่จะสดับตับฟังกันได้พอพูดกันรู้เรื่องก็น่าคิดก็น่าฟังว่าปีใหม่ทำอย่างไรจึงจะมีพร
การที่เราเอื้ออำนวยอวยโอนซึ่งพรให้แก่กันและกันขอท่านจงมีอายุวันนะสุขภาระนั้นมันพูดได้แต่เรามีพรนั้นให้หรือไม่และใจของผู้รับนั้นมีสิ่งที่จะทำให้พรเข้าไปถึงใจไหมมันมีแต่ความลุ่มหลงมีแต่ความประมาทเพลิดเพลินหมกมุ่นสยบอยู่กับเรื่องความสุขทางโลกทางภายนอกซึ่งตั้งอยู่บนความเปลี่ยนแปลงอาศัยสิ่งอื่นบุคคลอื่นภายนอกความสุขจากกามนั้นอาศัยการเปลี่ยนอารมณ์เรื่อยๆแล้วก็ต้องปลุกเร้าให้มันเข้มข้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันเซ็งแล้วเปลี่ยนแปลงต้องปลุกเร้าเข้มข้นรุนแรงทั้งทางกายทางจิตมันจึงต้องอาศัยเวทนาปรุงแต่งอาศัยตัณหาความอยากเอามาปรุงแต่งไปให้เวทนาเมื่อเวทนาได้เสพแล้วก็ปรุงแต่งให้แก่ตัณหาคือทวีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยต่างฝ่ายต่างก็ปรุงให้กันตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากเห็นไม่อยากพบชนิดนั้นอยากได้ชนิดนี้ปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็แสวงหาเมื่อได้มาก็เกิดเวทนาคือความพอใจไม่พอใจบ้างแต่พอใจก็เวทนาปรุงแต่งตัณหาใหม่ให้อยากได้ยิ่งขึ้นถ้าไม่พอใจก็ปรุงแต่งใหม่ให้ต่อต้านอย่างไปอย่างนี้วนเวียนเรื่อยไปเรื่อยไปทั้งหมดความสุขทางกามมันจึงขึ้นต่อบุคคลภายนอกขึ้นต่ออารมณ์ภายนอกฝากไว้กับสิ่งอื่นฝากไว้กับบุคคลอื่นซึ่งอยู่ภายนอกซึ่งมันก็หาความแน่นอนอะไรไม่ได้บุคคลอื่นสิ่งอื่นอารมณ์อื่นภายนอกก็ยังอาศัยปัจจัยอื่นๆนอกอีกมาประกอบกันมันจะต้องเต็มไปด้วยโอกาสที่จะพบกับความผิดหวังและความยุ่งยากนานับประการยิ่งเป็นอยู่อย่างไม่รู้เท่าทันมันเท่าไหร่ก็ยิ่งจะประสบกับความทุกข์มากเท่านั้นโลกจึงเต็มไปด้วยบรรยากาศที่จะพบกับความผิดหวังความทุกข์ทุกโคตินนาทุกขาปเรตามีความทุกข์อย่างเอาแล้วความทุกข์รอคอยอยู่เบื้องหน้าแล้วอเปวนามิมัสสะเกวรัสสะทุกขังขันทัสสะอันตะกิริยายะปัญญาเยธาติทำฉะไหนการกระทำให้กองทุกข์ปัญหาของชีวิตหมดสิ้นไปได้โดยชอบถึงที่สุดของมันได้อย่างไรเราน่าจะต้องมาหยุดทบทวนถามหาความสุขใหม่เปลี่ยนความสุขทางกามมาสู่ความสุขทางธรรมซึ่งไม่ต้องซื้อเลยสักบาทต้องแสวงหาเมื่อความสุขทางธรรมนั้นเกิดขึ้นแก่ใครเมื่อใดก็มีแต่คุณไม่มีโทษให้ความสุขสงบสบายทันทีเป็นที่พอใจแก่ผู้นั้นและก็เกื้อกูลแก่บุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยฟังให้ดีนะว่าถ้าคนเรามีความสุขทางจิตใจทางวิญญาณอันเกิดจากความสงบแห่งจิตได้พบปีติปราโมทย์วิเวกสงัดจากอกุศลธรรมความชั่วทั้งหลายความสุขชนิดนี้ละเอียดปราณีตละมุนละไมเป็นความสุขที่แท้จริงจากจิตจากใจแล้วมันจะเป็นความสุขที่แผ่ซ่านไปสู่ผู้อื่นผู้อื่นมาเห็นก็ไม่อิจฉาแล้วก็แย่งชิงไปไม่ได้ผู้มีความสุขชนิดนี้ผู้อื่นมาเห็นเข้าเขาก็มีความสุขด้วยสังเกตดูพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ที่ท่านมีบุญญาบารมีคำพูดของท่านออกมาคำหนึ่งสองคำก็เป็นความสุขแก่ผู้ได้ยินได้ฟังการได้เห็นท่านการได้เข้าใกล้ได้กราบได้ไหว้ก็มีความสุขไม่รู้มันสุขได้อย่างไรบางคนแม้แต่ไม้สีฟันที่ท่านทิ้งออกไปเช่นหมากชานหมากที่ท่านเคี้ยวก็แย่งกันเอาไปกราบไปไหว้มีความสุขความจริงอันนี้มันเป็นเรื่องเปลือกเท่านั้นเองไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่เราก็ยึดเอาพอได้สะเก็ดเศษเสี้ยวแห่งความสุขจากใจของท่านถ้าหากเราภาคเพียรพยายามเสียเองทิฏฐธัมโมปัตตธัมโมวิธิตธัมโมให้มีธรรมอันเห็นแล้วมีธรรมอันถึงแล้วมีธรรมอันทราบแล้วเหมือนที่ท่านได้มีได้พบได้ทราบได้เห็น
จนถึงขั้นที่เรียกว่าตินนะวิจิกิจฉาก้าวล่วงความสงสัยเสียวิคตะกะถังกะโถปราศจากความเคลือบแคลงเพราะเราได้พบได้เห็นอัปปรปัจจโยสัทธุสาสเนไม่ต้องเชื่อตามผู้ใดในคำสั่งสอนไม่ต้องไปหาขี้คำหมากหาเสียนหมากหาไม้สีปากสีฟันของท่านมาบูชาไม่ต้องไปหาเลียนหารูปหาตะกุดอะไรของท่านอันนั้นมันขี้เมี่ยงของมันเนาะเศษเสี้ยวสนิมของมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่เราก็ยังถือว่าเป็นประโยชน์เป็นความสุขเพราะอะไรเพราะท่านเหล่านั้นมีความสุขทางธรรมได้เกิดขึ้นแก่ท่านแล้วท่านก็เลยมีแต่คุณไม่มีโทษให้ความสุขความสบายทันทีแก่ท่านเป็นที่พอใจแก่ท่านและเกื้อกูลกับบุคคลที่ได้เกี่ยวข้องกับท่านยิ่งมีความสุขกันแบบนี้มากคนก็ยิ่งมีแต่การส่งเสริมกันและกันให้เกิดความสุขมากขึ้นเพราะไม่มีอะไรจะแข่งแย่งจะชิงดีชิงเด่งจะแย่งชิงกันท่านมีความสุขท่านก็นี้เดี๋ยวพยายามให้ความสุขอย่างผู้ที่มีความสงบมาพบกันมีความสุขทางจิตทางใจไม่ได้หวาดระแวงว่าใครจะมาแย่งเอาความสงบของเราไปแย่งเอาความสุขปีติปราโมทย์จากเราไปมีแต่ท่านอยากจะให้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านจึงขวนขวายในการที่จะทำพหุชนให้ประดิษฐานในอริยญาณธรรมท่านจึงจัดงานอบรมสมาธิภาวนาแนะนำพร่ำสอนแม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าท่านก็ทำได้ด้วยโมติด้วยพลังขับแห่งธรรมแห่งความสุขอันมีมันจะเป็นความสุขเพื่อความสุขนำไปสู่ความสุขนำไปสู่การแก้ปัญหาไม่สร้างปัญหาภิกษุทั้งหลายเหตุก่อให้เกิดทุกข์เป็นไฉนตัณหานั้นแหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทุกข์นั้นมีความฟั่นเฟือนมีการหาทางเปลื้องออกเป็นวิบากขังไว้ภายในไม่ไว้ก็ระบายออกไปก็จะกระจายสู่คนอื่นสู่สังคมคนที่มีปัญหาสร้างปัญหาคอร์รัปชันฉลาดบังลวงเอารัดเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงเบียดเบียนปล้นชิงฆ่าแกล้งกันทั้งหมดนั้นเขามีความทุกข์ความทุกข์ของเขาเกิดมาจากไหนเกิดมาจากตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นดิ้นรนกระวนกระวายแสวงหาเพราะว่าตัณหานั้นมันให้เกิดทุกข์ตั้งแต่เริ่มอยากจะได้เมื่อเริ่มอยากจะได้มันมีวิบากต่อมาคือฟันเฟือนหาทางออกหาทางเอาให้ได้ในที่สุดจะเอาให้ได้มีอะไรมาขัดขวางทีนี้กลายมาเป็นวิบากแห่งความทุกข์ขังไว้ภายในไม่ไหวก็ระบายออกกระจายสู่คนอื่นเบียดซึ่งอะไรกันเพราะเหตุนั้นในบรรยากาศแห่งปีใหม่นี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งใจมีสติผ่านพ้นการเมาการลุ่มหลงที่เขาได้สมมุติร่วมกันว่าเป็นวันใหม่เป็นปีใหม่นั้นตั้งใจใหม่อย่าประมาทอปมัตโตอุโภอเถอธิคันห้าหิปันติโตเยทิฏฐาสัมปรายิโกอัฏฐาภิสมัญญาเทโรบันดิโตติปวุจจติบุคคลผู้ไม่ประมาทย่อมถือเอาประโยชน์ทั้งสองประโยชน์เดี๋ยวนี้ประโยชน์ในวันหน้าโอกาสหน้าถัดไปถึงชาติหน้าเป็นผู้ฉลาดเช่นนั้นจึงถือว่าเป็นบัณฑิตเป็นผู้รู้ถือเอาประโยชน์ได้ทั้งสองไม่ว่าโลกเขาจะรุ่มหลงมัวเมาเขาสมมุติกันเราก็เอาสมมุติมาเกิดประโยชน์ทำให้มันมีประโยชน์ขึ้นมาต่างเนื้อต่างตัวกับเนื้อกับตัวกับหางกับหัวกับชั่วเป็นดีไม่ต้องมาสวัสดีปีใหม่สวัสดีมันทุกวันคำว่าสวัสดีนั่นก็มาจากภาษาบาลีว่าโสทิโสทิหรือว่าสวัสติเป็นภาษาสันสกฤตโสทิเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาฝรั่งว่าเซฟตี้แปลว่าปลอดภัยสวัสดีปีใหม่ก็ขอให้ปลอดภัยในปีใหม่ปลอดภัยจากปัญหาจากความทุกข์ถ้าปัญหาทั้งหลายมันเกิดมาจากไหนให้มันปลอดภัยตรงนั้นมันเกิดมาจากจิตจากใจที่เราร้อนเมื่อคิดผิดก็พูดผิดก็ทำผิดผลออกมาก็ผิดคือเป็นทุกข์เราร้อนเมื่อใดจิตใจ
ดีก็คิดดีพูดดีทำดีเหมือนนั้นเราก็จะได้พรที่ประเสริฐที่นี่การอวยพรให้แก่กันและกันนั้นมันจะมีโอกาสได้หรือไม่น่าจะได้พูดกันให้เข้าใจสักทีหนึ่งเรากำลังหลอกลวงตนเองและก็หลอกลวงซึ่งกันและกันทั้งที่รู้ว่าตนเองก็ทุกข์หน้าเศร้าหม่นหมองอยู่แต่ก็ไปเที่ยวอวยพรให้ผู้อื่นความจริงนั้นถ้าหากว่าเราเข้าใจตัวเราเองก็มีปัญญาสุขสัทธาตาเมธาวีสุขังโสอติคัจฉติผู้มีปัญญาให้ความสุขแก่ผู้อื่นปรารถนาสุขแก่ผู้อื่นตนเองก็มีความสุขด้วยแม้จะมีความทุกข์ก็ยังสามารถทำจิตให้เป็นสุขได้ถ้ามีปัญญาทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญญาแม้จะตะโกนโวกว่าสวัสดีปีใหม่แล้วขอจงคาดแค่มีความสุขพินโยสโมสรนิราชร้างห่างทุกสุขบวรจะว่าไปก็ว่าไปเถอะแต่เราก็ยังทุกข์อยู่ดีไม่ดีเห็นคนอื่นเขาสดชื่นแจ่มใสในวันปีใหม่ตนเองก็เกิดอิจฉาอยู่ในใจแต่ปากก็บอกว่าสวัสดีปีใหม่ขอคุณจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากนิราชภัยแต่ใจก็อิจฉามันก็ทุกข์อยู่ดีอย่างไม่เป็นพรนี่มาจากคำว่าวระแปลว่าประเสริฐสิ่งที่ประเสริฐจะต้องเกิดขึ้นที่จิตที่ใจเสียก่อนการที่เราจะให้ความสุขแก่ผู้อื่นให้พรแก่ผู้อื่นเราจะต้องมีความสุขเราจะต้องมีพรมีความประเสริฐอยู่ในใจอะไรคือพรดังกล่าวแล้วว่าความพออกพอใจความเป็นสุขความประเสริฐในจิตใจสุขจริงๆอยู่ตรงไหนอภิรติยาสติอิทังสุขขังปฏิกังขังเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้สุขที่แท้จริงอยู่ที่ความพอใจไม่ต้องสงสัยเลยอภิรติยาสติอิทังสุขขังปฏิกังขังสุขอีหลีอยู่ที่ความพอใจถ้าเราสร้างความพอใจให้เกิดขึ้นในจิตในใจบ้านหลังน้อยๆเป็นกระท่อมเล็กๆผัวเป็นเทวาเมียเป็นเทวีพอใจกันเธอจะต่ำต้อยด้อยค่าเธอจะเร็วระยำตำบอนมาอย่างไรจากซอกมุมสกปรกไหนเธอจะเป็นเทพธิดาที่บริสุทธิ์จากสวรรค์เธอจะเป็นมหาโจรหรือจะเป็นจักรพรรดิบัดนี้เราทั้งสองพอใจกันรักกันพูดจากันด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนหวานไม่ปรารถนาอื่นใดนอกจากนี้พอใจแล้วเมื่อนั้นบ้านหลังน้อยๆเป็นสวรรค์สามีภรรยาเป็นเทวาเทวีลูกเล็กๆออกมากลายเป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่บนสวงสวรรค์กระท่อมน้อยหลังนั้นจึงมีคำกล่าวที่พระพุทธเจ้าของเราตรัสไว้ว่าอภิรติยาสติอิทังสุขขังปฏิกังขังไม่ต้องสงสัยสุขอีหลีอยู่ที่ความพอใจแปลเป็นภาษาไทยอ้ายลาวไทยดั้งเดิมภาษาไทยลาวว่าไม่ต้องสงสัยสุขอีหลีอยู่ที่ความพอใจเมื่อเราพอใจแล้วตากแดดเหือไหลไข่หยดอยู่กลางทุ่งกลางท่าป่าเขาเราก็มีความสุขนั่นมีพรนะพรไม่ต้องให้ใครมาอำนวยให้จะตากแดดตากฝนทนหนาวจะยืนเดินนั่งนอนอยู่ท่ามกลางสาครมหาสมุทรบนยอดเขาป่าพงดงดอนก็มีความสุขกว่าคลองนครถิ่นใดๆเรามีพรในใจคือความพอใจและความสงบตามสมมุติบัญญัติของโลกเขาว่าไม่ก็ว่าไปตามเขาความจริงก็ไม่ได้มีอะไรใหม่อะไรเก่าหรอกมันก็เก่าทุกวันใหม่ทุกวันตะวันขึ้นมันแจ้งตะวันตกดินมันค่ำยัสสรตาวิวัสสาเนอายุอัปปะปรังสิยาวันคืนเคลื่อนคล้อยชีวิตก่อนน้อยเข้าไปทุกทีนะเอวะติดทังนาสีนังนะสยานังนะปัตตะคุงไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนอยู่อย่างไรก็ตามความตายไม่เคยลืมเราอายุสังขารจะพลอยประมาทไปกับมนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่ยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็หามีได้จะกล่าวไปใจ365 วันว่าใหม่ปีใหม่ครั้งหนึ่ง
ควรจะใหม่ทุกวันตั้งอกตั้งใจใหม่ทุกวันกระทำสิ่งที่ดีนี่งามมันทุกวันผิดพลาดพลั้งเผลอพลาดไปตามวิสัยแห่งปุถุชนก็ให้อภัยตนเองตั้งใจไม่จะไม่ทำอีกแต่อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเป็นยอดแห่งกัลยาณธรรมเป็นมารดาแห่งกัลยาณธรรมเป็นแม่แห่งกุศลธรรมแห่งคุณงามความดีทั้งหลายจะพึงเกิดขึ้นอัปมายุมนุษสานังพระพุทธเจ้าว่าหิเรยนังสุโปริโสอายุของหมู่มนุษย์นี่น้อยนักหนอจะมามัวร่าเริงอะไรกันจงรีบกระทำตนให้เหมือนคนกำลังถูกไฟไหม้บนหัวจะมามัวหัวเราะเริงล่าไฟกำลังลุกไหม้โพลงไฟแห่งความแก่ไฟแห่งความเจ็บไฟแห่งความตายไฟราคะโทสะโมหะไหม้หัวลุกบืออยู่ขณะจะมามัวดีดมาดิ้นกันสนุกสนานเพลิดเพลินทำไมนี่สินก็ไล่มาจะมามัวแสวงหาความสุขอันเกิดจากการหลอกลวงตนเองอยู่เลยอายุขียติมัจจานังกุณทีนังวะอูทกันติอายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไปเหมือนน้ำในแม่น้ำน้อยเมื่อมันไหลบ่อยๆฝนไม่ตกมามันก็หมดสิ้นไปเราอย่าประมาทเลยนะอายุของเราน้อยนะถ้าหากเราได้ยินได้ฟังหรือว่าได้ศึกษาความเป็นมาของโลกของมนุษยชาติวิวัฒนาการมาอย่างพระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสไว้บ่อยๆหลายสุขด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสังยุตตนิกายหรือว่าทีฆนิกายหมวดยาวๆมหาปฐานสูตรนั่นไปเปิดดูเถิดมหาปฐานสูตรเล่มที่10ทีฆนิกายมหาวรรคเล่มที่10มหาปฐานสูตรข้อที่4หน้าที่4หาง่ายพระพุทธเจ้าของเราท่านเล่าเรื่องโลกเกิดขึ้นโลกก็ตายไปเรียกว่ากับหนึ่งมหากับหนึ่งโลกเกิดขึ้นครั้งหนึ่งพอโลกตายไปก็เรียกว่าจบมหากับท่านก็เรียกรัดเอาปลายมาว่ากับหนึ่งเรื่องการผ่านมา31กับอย่างนี้ก็หมายความว่าโลกเนี่ยเกิดมาแล้วก็แก่ตายไฟลุกไหม้หายไป31หน่วยโลก31ลูกโลก31กับ91กับอย่างนี้ท่านก็เล่าของท่านมาในมหาปฐานสูตร91หน่วยโลกลูกโลกที่เกิดมาตั้งแต่โลกนี้ที่เราอยู่นี่ย้อนไปถ้ามันตายมันเกิดมา91ลูกนู่นมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นชื่อว่าวิปัสสีมหาชนอายุยืน 80,000 ปีว่าอย่างนี้ล่วงจากภัตตกัปนี้คือเดี๋ยวนี้โลกลูกที่อยู่ทุกวันนี้เรียกว่าภัตตกัปโลกที่งดงามมีพระพุทธเจ้าหลายองค์ย้อนคืนไปอีก31กับดูหมายก็ว่าโลกเกิดโลกตายมาอีก31หน่วยโลกบอกภาษาลาวมีพระพุทธเจ้าเกิดมา2องค์ชื่อสิกขีและเวชภูมิ2องค์นี้องค์สิกขีนี่มีอายุยืน 70,000 ปีประชาชนคนทั้งหลายเกิดมาร่วมบารมีของท่าน 70,000 ปีส่วนองค์เวชภูมินั้น 60,000 ปีหลังจากนั้น31หน่วยโลกเกิดตายไฟลุกไหม้หายไปเกิดมาใหม่ไฟลุกไหม้หายไป31หน่วยโลกมาถึงโลกนี้ว่างไม่มีพระพุทธเจ้ามา31โลกมาถึงโลกที่เราอยู่เนี่ยไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาอย่างร่ำรวย5องค์กุกุสันทะโกนาคามนะกัสสปะโคตมะของเราและสีอริยเมตไตรยังไม่มาถึงแต่จะมาตรัสรู้ในโลกลูกนี้ด้วยความพิสุทธิ์ทั้งหลายในภัตตกัปนี้พระพุทธเจ้าชื่อว่ากุกุสันทะอุบัติขึ้นมาแล้วในโลกพระองค์ทรงมีอายุยืน 40,000 ปีมหาชนทั้งหลายที่เกิดมาร่วมบุญญาบารมีประพฤติปฏิบัติธรรมขัดเกลาตนเองให้หลุดพ้นไปจากทุกข์พร้อมพระองค์ได้เนี่ยนะคนในสมัยนั้นก็อายุยืน 40,000 ปีพอหมดสมัยพระพุทธเจ้ากุกุสันทะในภัตตกัปนี้ก็มีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเกิดตามมาอีกอุบัติขึ้นมาตรัสรู้นุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมีชื่อว่าโคนาคัมมนะ
มหาชนทั้งหลายผู้ที่ได้สั่งสมบุญญากตาธิการเกิดมาร่วมโพธิสมภารประพฤติธรรมกับพระองค์นั้นในสมัยนั้นอายุ 30,000 ปีแล้วก็ภิกษุหลายล่วงไปพระพุทธเจ้าชื่อว่าโกนาคัมมนะดับขันธ์ปรินิพพานไปมหาชนทั้งหลายก็ล้มหายตายไปก็มีพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งตามมาอุบัติเกิดตรัสรู้นุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นองค์ที่3ในภัตตกัปนี้ชื่อว่ากัสสปะมหาชนผู้เกิดมาร่วมบุญญาบารมีวาสนากตาธิการสั่งสมสมภารมานั้นมาเกิดร่วมพระองค์นั้นคนในสมัยนั้นอายุยืน20,000 ปีดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้และเดี๋ยวนี้ในภัตตกัปนี้เราผู้ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้อุบัติขึ้นในโลกนี้พร้อมกับพวกเธอทั้งหลายแต่ว่าบัดนี้อายุของเราน้อยจังมีเพียง100 ปีเป็นประมาณไมหังพิกเวเอตระหิอัปปกังอายุปมานังปริตตังละหุตังโยจิลังชีวติโซวัสสตังอัปปังวาปิยโยขออภัยพูดภาษาบาลีหน่อยเดี๋ยวจะหาบาวาเอาเองไมหังพิกเวเอตระหิอัปปกังอายุปมานังปริตตังละหุตังอายุของเราภิกษุทั้งหลายมีประมาณน้อยนิดน้อยหนาโยจิรังชีวติโสวัสสะตังผู้มีอายุยืนนานอยู่ได้ก็เพียง100 ปีอัปปังวาปิยโยจะเกินนั้นก็นิดหน่อยนี่ฟังให้ดีนะจะมามัวประมาทสดชื่นแจ่มใสสวัสดีปีใหม่แล้วใหญ่กับพวกงอกแอวเต้นตะกะโยงโคงบังกินเหล้าเมายาตายบ้านนี่ทวนลงนรกมันได้เจ้าจะได้เกิดมาพอคนเดียวพอเสียหาวายุคู่พอบอกนี่ ขออภัยผู้ภาษาชนชาติไอ้ลาวหน่อยชนชาติไทยลาวเขาว่าอย่างนี้หมายความว่าอายุของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆในกัปอื่นๆนู่น80,000 ปีก็มี70,000 ปีก็มี60,000 ปีก็มีคนทั้งหลายก็อายุระดับเดียวกันมาถึงภัตตกัปนี้3 องค์ผ่านมากุกุสันทโกนาคามนะกัสสปะองค์แรกคนอายุ 40,000 องค์ที่2 30,000 องค์ที่3 20,000 ส่วนองค์ที่4พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคดมโคตมะของเรานี้อัปปกังอายุประมาณนังปริตตังละหุตังอายุน้อยนักน้อยนิดเดียวโยจิรังชีวติโซวัสสตังอยู่อายุยืนยาวก็ไม่เกิน100 ปีอัปปังวาพิยโยหลายกว่านั้นก็นิดหน่อยว่าอย่างนี้แล้วจะมัวประมาททำไมเดี๋ยวนี้ไม่ถึง100หรอกเพราะว่าชั่วระยะรอบ100 ปีอายุคนจะลดลงปีพระพุทธเจ้าเกิดมาตายไปตรัสรู้ปรินิพพานไปนี่ 2,500 กว่าปีอายุก็ลดลงไปแล้ว25 ปีใน1 ศตวรรษต่อ1 ปี25 ศตวรรษลดไปแล้ว25 ปีเฉลี่ยอายุของคนเราเดี๋ยวนี้ประมาณ75เอามาแบ่งปันกันแล้วก็นับวันจะน้อยลงเพราะนั้นอย่ามามัวประมาทเลยญาติโยมพุทธบริษัทพี่น้องทั้งหลายเขาว่าใหม่ก็ว่าไปตามเขาเฉยๆเราอย่าประมาทขอให้เข้าใจว่าเราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมันไม่รู้จักใหม่จากเก่าความตายใกล้เข้ามาสันติเกมรณังไมหังหินาภาโววินาสติตื่นขึ้นมาเสกคาถาดีสอนใจความตายใกล้เราเข้ามาแล้วหนอว่าอย่างนี้สันติเกใกล้มาแล้วมรณังไมหังความตายข่อยข้าน้อยใกล้เข้ามาแล้วว่าอย่างนี้หินาภาโววินาสติความพัดภาคจากสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่เป็นอยู่ก็ใกล้เข้ามาพร้อมทุกทิศโกนุหาโซมันจะหัวแหนหาวสดซื่นแนวใดเดเนาะกิมานันโทมันจะอรซ่อนซอใดเดจังได้เฮโหหอกปัชริเตสติโตของเจ้าไฟหักล้นล่ำใหม่เผาล้นอยู่ทุกมืออันตการเรนโอนทาปทีปังนะคเวสถะขั้วเหมือนมาห่อหุ่มตะเกียงเจ้าสั่งบ่หาเดเนาะมามัวหัวเราะร่าเริงเพลิดเพลินอะไรกันตนเองตกอยู่ในความมืดไฟกำลังลุกไหม้อยู่ทำไมไม่แสวงหาแสงสว่างดวงประทีปแห่งคุณธรรมส่องจิตส่องใจเล่าสร้างเมาเสียมีสติเสียตั้งใจใหม่การอวยพรให้แก่กันและกันนั้น
จะว่าไปแล้วก็ว่าไปตามประเพณีพิธีรีตองเป็นการหลอกลวงใจตนเองและผู้อื่นขอให้คุณจงมีความสุขพิญญโยสโมสรนิราชร่างหางทุกสุขอวรว่าไปเถอะคือเก้าพรอันประเสริฐนั่นคือสิ่งที่จะต้องได้โดยชอบธรรมคำว่าพรนั้นแปลว่าสิทธิอันชอบธรรมที่บุคคลจะพึงได้และจะพึงให้แก่กันได้มีสิทธิอันชอบธรรมที่จะให้แก่กันได้เพียงคำพูดแต่เป็นวัตถุนั้นท่านมีหรือยังยกตัวอย่างพ่อแม่มีเงินปรารถนาดีรักหวังดีต่อลูกเอ้ยตั้งใจเรียนหนังสือเชื่อฟังพ่อแม่นะเจ้าอย่านอกคำสอนของพ่อของแม่พ่อแม่ห่วงพ่อแม่รักลูกนะลูกเมื่อลูกเรียนให้ดีปีนี้ถ้าลูกสอบได้เกรดนั้นเกรดนี้หรือสอบได้ทีหนึ่งพ่อและแม่จะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ซื้อรถยนต์ซื้อนาฬิกาอะไรก็ว่าไปให้แก่ลูกนี่คือพรนะคำพูดของพ่อของแม่นั้นพูดด้วยความหวังดีจริงๆและสิ่งที่จะซื้อให้ก็มีจริงๆทีนี้ลูกก็ยังไม่สามารถจะได้พรนั้นเมื่อได้ลูกตั้งอกตั้งใจเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อของแม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนในที่สุดก็สอบได้เกรดสอบได้ทีดังที่กล่าวแล้วนั่นลูกมีสิทธิอันชอบธรรมที่จะได้พรนั้นพ่อแม่ก็มีสิทธิอันชอบธรรมที่จะให้แก่ลูกในที่สุดก็ต้องให้แก่ลูกจริงๆนั่นแหละพรมันเกิดมาได้อย่างไว้เข้าใจพรนะแปลว่าสิทธิอันชอบธรรมที่จะพึงได้จะขอยกตัวอย่างเรื่องการให้พรอันนั้นให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังได้เข้าใจนะมีเรื่องเล่าไว้ในคุตกนิกายชาดกฤาษีชื่ออากิตติดาบทอยู่ในอากิตติชาดกนะคุตกนิกายชาดกพระไตรปิฎกเล่มที่27ข้อที่1806หน้าที่347ฤาษีอยู่ในป่าพระอินทร์ก็ไปเฝ้าไปถามปัญหาฤาษีด้วยอำนาจแห่งฌานแห่งกสิณจิตละเอียดอ่อนสามารถเห็นสิ่งที่เป็นทิพย์ด้วยตาเป็นทิพย์พวกเทพพวกเทวดาทั้งหลายรูปทิพย์ต้องเอาตาทิพย์ไปดูเสียงทิพย์ต้องเอาหูทิพย์ไปฟังกลิ่นทิพย์ต้องเอาจมูกทิพย์ดังทิพย์ไปดมที่นี่ฤาษีอากิตติเนี่ยท่านก็เก่งท่านมีฤทธิ์ท่านมีเดชพวกพระอินทร์ก็ไปกราบไปไหว้ในขณะที่ไปนั้นพานางอัปสรสวรรค์อันสวยสดงดงามเหมือนดาวประกายพึกจำนวนมากพรั่งพร้อมด้วยกามารมณ์อันเป็นทิพย์รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์ไปเฝ้าฤาษีถามปัญหาสนทนาธรรมฤาษีก็ตอบเป็นที่ชัดเจนพออกพอใจถามอันไหนก็ตอบให้ชัดเจนไม่เคลือบแคลงสงสัยว่ากันว่าอากิตติฤาษีนั้นก็คือพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าของเรานี่แหละสุดท้ายพระเองก็บอกว่าข้าแต่ท่านผู้ทรงพจน์ฤาษีผู้เจริญข้าพเจ้าถามอันใดท่านก็ตอบได้ชัดเจนแจ่มแจ้งเป็นที่พอใจคำพยากรณ์ของท่านบัดนี้ข้าพเจ้าพอใจแล้วจะขอถวายพรให้แก่ท่านท่านปรารถนาอะไรสุดยอดแห่งหัวใจที่ปรารถนาขอมาเถิดหนึ่งเดียวไม่ให้เกินนั้นให้อันเดียวแต่ท่านต้องเลือกเอาสุดใจของท่านอากิตติดาบทอากิตติฤาษีก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นอาตมาจะขอละขอพรท่านต้องให้ได้เพราะว่าพรแต่นี้ต่อไปขออย่าได้ให้ข้าพเจ้าได้พบได้เห็นพวกเทวดาทั้งหลายอย่ามาให้ข้าพเจ้าได้เห็นหน้าอีกเลยพระอินทร์ก็จำยอมเพราะว่ามันเป็นพรนี่ต้องให้โดยชอบธรรมและท่านก็ขอโดยชอบธรรมมันเป็นสิทธิของท่านก็ถามต่อไปว่าข้าแต่ท่านผู้ทรงพจน์ข้าพเจ้าไม่ขัดที่ท่านขอเพราะว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมเป็นพรจริงๆของท่านและก็เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าจะให้แต่ข้าพเจ้าสงสัยเหลือเกินอยากจะถามท่านหน่อยว่าทำไมท่านไม่ขออย่างอื่นที่ประเสริฐเลอเลิศยิ่งกว่านั้นทำไมท่านขอเพียงไม่ให้ข้าพเจ้าพานางเทพอัปสรทั้งหลายมาที่นี่อากิตติดาบทก็บอกว่านี่แหละเป็นยอดพรอันประเสริฐเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาเพราะว่าพวกเทพธิดานางฟ้าทั้งหลายที่ลงมาเนี่ยมันงามเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นรูปทรงองค์เอวอะไรต่างๆมันสวยสดงดงามรูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์มันยั่วยวนกิเลส
ทำให้ฤาษีเล็กฤาษีน้อยฤาษีทั้งหลายได้พบได้เห็นมันอยู่ไม่เป็นสุขเหมือนกับจะมาข่มขืนจิตใจให้ชอกช้ำระกำซวงเดี๋ยวจะได้ศึกหาลาเพศออกไปอย่างนี้อันตรายแก่พรหมจรรย์ที่สุดอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะป้ายไล่ตะเพิดหลังจากนั้น ฤาษีได้พรแล้วพระอินทร์ก็ให้พรไม่สามารถจะมาใกล้อีกเลยเพราะเพชรพรอันนี้เราให้ฟังเพราะฉะนั้นทำอย่างไรปีใหม่จะให้พรอย่างไรกันปีใหม่จะทำใจอย่างไรจึงจะได้รับพรพระพุทธเจ้าของเราท่านสอนนะท่านสอนไว้ดีท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมที่จะทำให้คนทั้งหลายได้สำเร็จความปรารถนาเราจะแสดงเหตุสำเร็จความปรารถนาแก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังเหตุสำเร็จความปรารถนานั้นจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าวต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าธรรมอันเป็นยอดแห่งพรนะพรยังไงก็คือว่าทำให้สำเร็จความปรารถนาได้ทุกประการถ้าใครต้องการปรารถนาสำเร็จความปรารถนาทุกอย่างฟังให้ดีๆมิฉะนั้นจะไม่สมปรารถนาจะไม่มีพรให้พรกันไปเถอะทั้งปีทั้งชาติก็อย่างเก่าสูตรนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสที่นครสาวัตถีเชตวันมหาวิหารตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายชื่อว่าสังขารูปปัตติสุสังขารูปปัตติธรรม5ประการมัชฌิมปัญนาถมัชฌิมนิกายอุปริปันธาเล่มที่14ข้อที่319หน้า216พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเมื่อเราตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลเถิดดังนี้ก็มีเธอตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้นด้วยความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้นดูความที่สุดทั้งหลายนี้มรรคนี้ทางนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความสำเร็จในความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลขออภัยถ้าจะวาดตามสำนวนพระสูตรโยมฟังเขาจะยากหน่อยเอาง่ายๆว่าอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยากจะเป็นเทวดาตั้งแต่จาตุมหาราชิกาดาวดึงยามาดุสิดานิมมานรติปรณมิตสวัสสติพมมาโลพมมาปริชัชชามาพมมาปโรหิตามหาพมมาปริตภาปริตปมานาภาพัสลาไล่ไปจนถึงนวลสุตสีสุสัสสากนิธาตลอดไปจนถึงเป็นโสดาบันสกิทาคามีอรหันต์ยอดปรารถนาทั้งหมดสำเร็จลงได้ที่ทำ5ประการมีอะไรศรัทธามั่นใจในตนเองมั่นใจในสิ่งที่ดีที่งามที่ถูกที่ต้องมั่นใจในผลของการกระทำว่าชั่วต้องชั่วแน่นอนจะมีผลแก่เราดีต้องดีแน่นอนในสิ่งที่เราทำแล้วอย่างนี้เรียกว่าศรัทธามั่นใจเชื่อมั่นในเหตุในผลในหลักเกณฑ์หลักการหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าศีลควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจาลึกลงถึงทางจิตของตนเองตั้งเป้าหมายเอาไว้สมมติว่าเราจะทำอันนี้มันอยากจะทำควบคุมไว้ด้วยศีลสิ่งที่มันจะผิดจะพลาดเพื่อป้องกันความผิดพลาดความชั่วร้ายจะเกิดขึ้นขัดขวางความสำเร็จของเรามั่นคงหนักแน่นเหมือนแผ่นหินสีหลังสีราวิยาภาวะปกติมั่นคงเหมือนแผ่นหินนั่นแหละคือศีลจิตใจต้องมั่นคงที่พระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่าตัญจโคสีละปโตปนิทิโนเจโตปนิทีความปรารถนาความตั้งใจของผู้มีศีลมีจิตใจหนักแน่นมั่นคงย่อมนำไปสู่ความสำเร็จเป็นพรอันประเสริฐเห็นไหมไม่จะฝันเอาแต่เลขซื้อแต่หวยแต่เบอร์มันไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรยังไม่หนักแน่นศรัทธามั่นใจศีลควบคุมใจให้อยู่ในทางที่ถูกที่ต้องใจดีคิดดีพูดดีทำดีไม่ทำชั่วคิดชั่วพูดชั่วต่อมาสุตักสดับศึกษาหาข้อมูลที่มันชัดเจนแจ่มแจ้งเกี่ยวกับกิจกรรมหน้าที่การงานที่เรากระทำอยู่หรือข้อวัดปฏิบัติที่เราทำจากสุตะตัวนี้แปลว่าสดับตัดฟังทุกวันนี้เรียกว่าแสวงหาพวกข้อมูลหลักฐานวิชาการเทคนิควิชาการต่าง
เพื่อนำไปสู่อุบายในการประพฤติปฏิบัติให้ชัดเจนจาคะปลดปล่อยพันธนาการแห่งจิตใจที่จะลุ่มหลงไหลลงไปทางที่ชั่วแม้อยากจะทำก็สลัดทิ้งไม่ทำจาคะเอโสหิอริโยจาโคยะที่ทางสัพพูปฏิปตินิสักขาคำว่าจาคะอันประเสริฐสูงสุดนั่นก็คือการสลัดสรรพสิ่งทั้งหลายที่ยึดมั่นถือมั่นออกไปในที่นี้เราหมายถึงสลัดอารมณ์ชั่วร้ายที่อยากทำชั่วทิ้งไปปัญญารู้เท่าทันใจรู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักเวลาสถานที่แค่ไหนเพียงไรควรจะทำอย่างไรรู้จักเหตุแห่งทุกข์รู้จักผลอันเกิดมาจากเหตุนั้นรู้จักหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์แก้ปัญหาธรรม5ประการนี้เรียกว่าสังขารูปปัตติธรรมธรรมอันจะนำบุคคลนั้นไปสู่ความสำเร็จทุกประการตั้งแต่งานต่ำๆถึงงานสูงสุดจนถึงความเป็นพระอริยเจ้าพระอรหันต์งานต่ำๆจะไปค้าไปขายจะไปเรียนหนังสือจะสำเร็จได้ด้วยธรรม5ประการศรัทธามั่นใจว่าเราต้องเรียนได้คนอื่นเขาทำไมเขาจึงเรียนได้เขาตาบอดๆทำไมเขาดีดสีตีเป่าเขาร้องรำทำเพลงเขาทำความสามารถจนเกินกว่าคนตาดีๆคนตาดีอย่างเราต้องมั่นใจในตนเองอย่างนี้ศีลควบคุมใจอย่างนักเรียนไปเรียนหนังสือหรือพ่อค้าพ่อขายเวลาเราไปค้าไปขายไปรับเมาไปทำงานไปก่อสร้างมันมีสิ่งยั่วย้อมเมามีเงินมีทองเข้าไปมีผู้หญิงมีอะไรมาเตี้ยมากล่อมเขาอยากได้เงินได้ทองจิตใจเราจะลุ่มหลงจะทำให้สูญเสียดุลยภาพทางจิตทางกายเงินทองจะรั่วไหลจะผิดอกผิดใจทะเลาะกับโลกกับเมียอยู่เบื้องหลังควบคุมใจนักเรียนควบคุมใจไม่ทะเลทาไรมีศีลควบคุมไม่ไปเที่ยวเตะสวนเสเฮหาเงินทองของพ่อของแม่หามาได้ด้วยความยากลำบากส่งให้ลูกเรียนเราจะอดทนอยากไปไม่ไปให้มันตายชักอยู่ตรงนี้สุตะตั้งใจสดับตัดฟังศึกษาวิชาการข้อมูล Gathering of Data ข้อมูลอะไรต่างๆเรียนเก็บเล็กผสมน้อยสั่งสมวิชาการให้มันเป็นผู้มากไปด้วยสุตะวิชาการมันจะได้รู้เทคนิคอุบายที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนี่ถ้าเราทำงานค้าขายหรือทำอะไรก็หาความรู้เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ไม่หยุดยั้งแสวงหาความรู้อยู่ไม่หยุดยั้งสั่งสมเอาไว้นักเรียนก็เหมือนกันจาคะปลดปล่อยเรียนหนังสือทำมาค้าขายดำรงชีพอยู่ณที่ใดๆเราจะอยู่ท่ามกลางอารมณ์ที่ยั่วยอมมอมเมาชักชวนให้หลงไหลใฝ่ฝันไปตามมันแต่ถ้าเราทำตามมันความเดือดร้อนวุ่นวายความเสียหายย่อยยับจะเกิดขึ้นไม่เอาอดทนตามขบวนน้ำไหลลงทางต่ำบอไหลกอดขึ้นเวียนเกี่ยวสู่ดอยตามขบวนใจเจ้าไหลไปตามกิเลสมันอยากไปเที่ยวเตะสวนเสหาจาคะสลัดทิ้งไม่ไปผู้หญิงผู้ยิงมาชวนให้ท้ายให้ท่าให้ทางไม่เอาเมียฉันมีลูกฉันมีมันก็ไม่มีอะไรผิดแปลกกันอยากไปเก็บตายสวยงามเหมือนกับนางฟ้าเทพธิดาถมทิ้งเหมือนน้ำลายไม่เอาสลัดทิ้งมันก็เท่านั้นละโว้ยอย่างนี้ถ้าคืนไปเราจะเสียเวลาการศึกษาหากคืนไปเราจะเสียเงินเสียทองเสียหนุนการค้าลูกเต่าของเราเมียของเราจะเป็นอย่างไรหัวของเราจะเป็นอย่างไรไม่เอาแม้จะหยาดเยิ้มจากฟ้ามาดินจาคะสลัดทิ้งอย่างนี้สลัดอารมณ์นั่นปัญญารู้เหตุรู้ผลถ้าเราไปอย่างนี้มันจะเป็นเหตุให้เกิดผลอันนั้นเราทำอย่างนั้นมันจะเป็นเหตุไปสู่ผลอันนั้นผลที่มีอย่างนี้มันมาจากเหตุอันนั้นรู้จักตนเองเป็นอย่างไรรู้จักประมาณว่าขนาดไหนแค่ไหนเพียงไรสำหรับเราเป็นนกน้อยทำรังน้อยอยู่หัวน้อยๆก็ใส่หมวกใบน้อยๆลักษณะเช่นนี้ทำ5ประการนี้นะพระพุทธเจ้าสอนว่าเป็นยอดแห่งพรนำไปสู่ความสำเร็จตั้งแต่ขั้นต่ำๆโลกียวิสัยถึงความเป็นพระอริยเจ้าโสดาบันถึงพระอรหันต์มีศรัทธามั่นใจในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่ต้องสงสัยสุปัญญเตอะสังสเยพระศาสดาได้บัญญัติไว้ดีแล้วสอนไว้ดีแล้วไม่ต้องสงสัยรวบรัดประหยัดมันสมองที่จะต้องไปคิดสงสัยเอาเชื่อศีลควบคุมจิตใจให้มั่นคงฉันจะนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้
มันปวดแข้งปวดขาให้มันขาหลุดไปเหมือนขากระปูเหมือนขาแมงแคงจักรจันทร์เหมือนขาตะกะแตนก็ให้มันตายไปตรงนี้ควบคุมไว้ในสุตตะสดับศึกษาคำสั่งสอนที่ครูบาอาจารย์แนะนำพร่ำสอนเอามาเป็นสิ่งที่เครื่องประกอบในการประพฤติปฏิบัติมาเป็นอัปเสนะมาเป็นที่พึ่งที่พิงที่แอบอิงอาศัยด่าค่ะปลดปล่อยอารมณ์ขี้เกียจก็สลัดทิ้งอยากจะไปทางอื่นสลัดทิ้งไม่อยากทำก็สลัดทิ้งจิตใจไหลไปตามผัสสะแห่งรูปเสียงกลิ่นรสก็สลัดทิ้งรู้เท่าทันปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางปัญญารู้เท่าทันใจตนเองไปเรื่อยอ่านใจตนเองให้มันออกบอกใจตนเองได้ใช้ใจตนเองเป็นเห็นตามสิ่งทั้งหลายที่มันเป็นจริงในที่สุดจิตมันก็สงบลงเองมันความสุขเกิดขึ้นหลังจากนั้นสติปัญญายถาภูตญาณเห็นสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นจริงสัจจานุโลมิกญาณคล้อยไปตามความเป็นจริงไม่ฟื้นกระแสธรรมชาติจิตใจเข้าสู่กระแสความเป็นจริงโสตาวทานาโสตาปฏิยังคาเอียงโซลงธรรมแล้วเข้าถึงกระแสอันนั้นกระแสของธรรมชาติกระแสของกฎเกณฑ์ธรรมชาติรู้แล้วไม่ยึดไม่แบกไม่ห้ามนี่อย่างนี้มันก็ปล่อยเกาะวางก็นำไปสู่ความสำเร็จพวกไปพวกมาเวลามันก็หมดกาเว้าเร่าร้องวันใหม่มาถึงขอยุติลงขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด ชาวบ้านนั้นมีศรัทธาเลื่อมใสแต่อย่าลืมว่าชาวบ้านธรรมดานี้เขาเอาศาสนาไว้ไม่อยู่หรอกบ้านเมืองนั้นมันเปลี่ยนแปลงจากส่วนบนลงข้างล่างโดยเฉพาะประเทศที่ด้อยพัฒนาเมื่อใดเจ้านายทั้งหลายไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรมเมื่อนั้นพึงรู้เถิดว่าบัดนี้พุทธศาสนาจะถึงคราวอวสานโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ